Start your computations. สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะใน Be Inspire หลังจากที่บีได้แชร์วิธีการทำยางรัดผมไซส์ XL ไปแล้วนะคะวันนี้บีกลับมาพร้อมกับยางรัดผมไซส์ L ที่เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะโดยไม่จำเป็นต้องมีจักรเย็บผ้าเลยเพราะวันนี้บีจะมาแชร์วิธีการทำด้วยการเย็บมือนะคะที่สามารถทำได้เองแล้วก็วิธีไม่ยุ่งยากเลยค่ะซึ่งถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าทำยังไงก็มาติดตามชมกันได้เลยค่ะโดยอุปกรณ์ก็จะมีผ้ายางยืดได้กรรไกรไม้บรรทัดปากกาเขียนผ้าและเข็มค่ะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะจะเริ่มจากการเตรียมผ้าที่เราต้องการนะคะให้ได้ขนาด15เซนติเมตรคูณ60เซนติเมตรค่ะจากนั้นนะคะทำการวัดเข้าไปจากริมผ้าโดยรอบประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะเพื่อใช้สำหรับเผื่อเย็บและก็ทำการพับผ้าตามแนวขวางซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะทำการเย็บตะเข็บด้านข้างบริเวณนี้ค่ะที่เริ่มจากการใช้เข็มหมุดกัดยึดผ้าจากนั้นก็ทำการเย็บด้วยมือด้วยวิธีการร่นถอยหลังค่ะและหลังจากที่เราเย็บตะเข็บข้างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะทำการหมุนตะเข็บไปด้านหลังแบบนี้ค่ะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเย็บในขั้นตอนต่อไปค่ะที่เริ่มจากการวัดช่องที่เราจะเว้นไว้สำหรับการกลับผ้าก่อนนะคะที่วัดออกจากตะเข็บมานะคะด้านละ1 นิ้วค่ะจากนั้นนะคะพับผ้าด้านบนแบบนี้และพับชายตะเข็บเข้าหากันค่ะจากนั้นใช้เข็มหมุดกลัดตามแนวยาวเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเย็บและทำการเย็บมือด้วยวิธีการเย็บแบบร่นถอยหลังเช่นเดียวกันค่ะที่จะเริ่มจากจุดมาร์กแรกที่เราได้มาร์กไว้สำหรับช่องกับผ้านะคะและเย็บต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดมาร์กที่2ค่ะโดยระหว่างเย็บนะคะถ้าเย็บมาจนจะเกือบสุดปลายผ้าแล้วให้ทำการดึงผ้าด้านในออกมาและทำการเย็บต่อไปค่ะและเราก็เย็บจนมาถึงจุดที่2แล้วนะคะเมื่อถึงจุดแล้วก็ทำการมัดปมและตัดได้ออกค่ะและเราก็ได้ผ้าที่เย็บตามแนวยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะที่ได้เย็บจากจุดมาร์กที่1ไปยังจุดมาร์กที่2ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ยางยืดกันค่ะซึ่งบีมีทริคการใส่ยางยืดที่ง่ายขึ้นมาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะด้วยการใส่ยางยืดไปยังที่ช่องตรงกลางของผ้าแบบนี้จากนั้นนะคะทำการมัดปมตัดยางยืดส่วนที่เกินออกและก็ทำการกลับผ้าผ่านช่องที่เราได้เว้นไว้สำหรับการกลับผ้าได้เลยค่ะซึ่งแค่นี้ยางยืดก็เข้าไปอยู่ในยางรัดผมเรียบร้อยแล้วค่ะและก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการปิดช่องที่เราเว้นไว้สำหรับการกลับผ้าค่ะโดยวิธีการสอยซ่อนได้
นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับยางรัดผมไซส์ L ที่ทำจากผ้าแก้วและเพื่อนๆสามารถทำได้เองด้วยการเย็บมือค่ะยังไงก็อย่าลืมเอาไปลองทำตามกันดูนะคะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะติ๊ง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 